ช่วงนี้ที่วัดเย็นนะเมื่อเช้ามืดนะ18 องศาแต่เดี๋ยวบ่ายๆก็ร้อนเมื่อก่อนตอนหลวงพ่อสอนธรรมะใหม่ๆตั้งแต่ปี 2527นะหลวงพ่อพุธท่านสั่งให้เผยแพร่ตอนนั้นจะพูดอยู่เรื่อยๆเลยว่าการปฏิบัติมันง่ายครูบาอาจารย์ได้ยินท่านจะบอกหลวงปู่ทุยลูกศิษย์ท่านเอาหนังสือหลวงพ่อไปให้ท่านดูท่านบอกท่านเห็นด้วยที่หลวงพ่อสอนเห็นด้วยทุกเรื่องนะไม่เห็นด้วยอยู่เรื่องเดียวที่หลวงพ่อชอบบอกว่ามันง่ายท่านบอกมันยากนะพอสอนมาหลายๆปีนะก็ยอมจำนนท่านพูดถูกนะยากมันยากมันง่ายสำหรับบางคนนะมันยากสำหรับคนจำนวนมากคือถ้าพื้นฐานสมาธิของเราดีสมาธิของเราถูกนะการปฏิบัติจะไม่ยากเลยแต่กว่าสมาธิจะถูกฝึกกันหนักเลยอย่างเป็นขนาดเป็นพระอยู่ที่นี่นะฝึกหลายปีนะกว่าจิตจะมีสมาธิที่ถูกวิธีทำให้จิตมีสมาธิที่ถูกต้องมันไม่มีใครทำได้เพราะจิตเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเราสั่งให้มันมีสมาธิที่ถูกต้องหรือสัมมาสมาธิสั่งไม่ได้ให้เราเรียนรู้สิ่งที่ผิดนะสิ่งที่มันไม่ใช่สัมมาสมาธิเป็นสิ่งที่ผิดเมื่อไหร่เรารู้จักว่าทำแบบอย่างนี้ผิดนะมันก็ไม่ผิดเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นมันก็ถูกเองงั้นที่ถูกนะจงใจทำขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ผิดทันทีเลยทำไม่ได้หรอกนี่สิ่งที่ผิดที่เราต้องเรียนรู้ให้ดีมันมีแค่2 อย่างเท่านั้นนะอันหนึ่งจิตมันหลงไปเผลอไปจิตมันหลงไปเผลอไปใครๆก็เป็นหมาแมวนกงูอะไรก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมดไอ้จิตมันหลงไปทางไหนมันหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเพลินไปเสพอารมณ์มันเพลินไปดูรูปเพลินไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายเพลิดเพลินไปคิดไปนึกปรุงแต่งทางใจเนี่ยจิตมันหลงออกไปเพลินในอารมณ์ถ้าจิตมันหลงไปอยู่ที่อารมณ์นะมันก็ไม่สามารถตั้งมั่นได้เพราะมันแส่สายออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจหลวงปู่ดูลย์ท่านใช้คำว่าจิตส่งออกนอกตรงนี้นะฟังเราก็เข้าใจยากนิดนึงบางคนก็คิดว่าถ้าส่งออกนอกก็ต้องไปดูข้างนอกที่จริงอย่างเรารู้ลมหายใจเนี่ยลมหายใจเข้าหายใจออกนะอยู่ในกายเรานี่แหละหรือเราดูท้องพองท้องยุบอะไรนะเราขยับไม้ขยับมือนี่ถ้าจิตมันไหลไปอยู่ที่ลมหายใจนะก็เรียกว่าจิตออกนอก
จิตไหลไปอยู่ที่ท้องก็เรียกจิตออกนอกจิตไหลไปอยู่ที่มือที่เท้านะก็เรียกว่าจิตออกนอกคือจิตไม่ตั้งมั่นมันไหลออกไปนะมันแส่สายออกไปหิวอารมณ์แล้วก็สายออกไปเสพอารมณ์ต่างๆไม่มีใครห้ามจิตว่าอย่าส่งออกนอกได้นะเพราะว่าจิตเป็นอนัตตาเห็นไหมบนไปบนมาก็มาคำว่าจิตเป็นอนัตตาสั่งให้จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทรงสมาธิขึ้นมาก็สั่งไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาสั่งว่าอย่าออกนอกก็สั่งไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาแล้วทำยังไงอย่างนั้นสั่งไม่ได้ก็แค่รู้อย่างที่มันเป็นตัวนี้แหละที่มันจะพลิกกลับข้างไปเป็นการเพ่งรู้อย่างที่มันเป็นจิตหลงไปคิดนี่เกิดบ่อยที่สุดนะหลงไปทางใจคือหลงไปคิดให้รู้ทันจิตหลงไปคิดเรารู้จิตหลงไปคิดเรารู้นะครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะมาเน้นตรงที่จิตคิดเนี่ยหลวงปู่ดูลสอนไว้คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่ก็อาศัยคิดคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้ตัวแต่ไปรู้อะไรไปรู้เรื่องที่คิดบ้างบางทีคิดไปไม่รู้ว่าคิดอะไรก็มีบอกคิดนะคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตัวนี่ท่านก็สอนต่อนะบอกว่าเวลาหลงไปคิดนะเราห้ามมันไม่ได้หรอกจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งนี่บางทีได้ยินท่านสอนนะคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้ก็พยายามจะไปหยุดคิดพยายามทำให้จิตหยุดคิดอันนั้นก็ไม่ใช่การปฏิบัติที่ถูกต้องจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งไม่ต้องไปทำให้มันหยุดคิดเพราะหลวงปู่บอกประโยคที่3นะประโยคที่1คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้ประโยคที่3แต่ก็อาศัยคิดปล่อยให้จิตมันคิดไปแล้วมีสติรู้ว่าจิตหลงคิดทันทีที่จิตหลงไปคิดนะแล้วเรามีสติรู้ว่าจิตหลงคิดนะจิตหลงคิดจะดับจิตที่หลงคิดก็เป็นจิตที่มีอุทธัจจะความฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ทันทีที่สติเกิดจิตฟุ้งซ่านก็ดับจิตก็กลายเป็นจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านดับไปเกิดจิตดวงใหม่ที่ไม่ฟุ้งซ่านขึ้นมาแทนที่เพราะเรามีสติอยู่จิตที่มันเกิดขึ้นมาตัวนี้แหละเป็นจิตที่ทรงสัมมาสมาธิครูบาอาจารย์วัดป่าจะเรียกว่าจิตผู้รู้เพราะฉะนั้นจิตผู้รู้นะอยู่ๆเราไปสั่งให้เกิดไม่ได้ให้เราคอยรู้ทันมีสติรู้ทันตอนที่จิตมันหลงจิตหลงส่วนใหญ่คือหลงคิดพอจิตหลงไปคิดมีสติรู้ทันจิตที่หลงคิดดับก็เกิดจิตที่ไม่หลงให้จิตตั้งมั่นอยู่เนี่ยจิตจะเข้าสู่ทางสายกลางด้วยวิธีนี้นอกจากจิตหลงคิดแล้วจิตหลงไปทางไหนหลงไปดูรูปหลงไปทางตาถ้าเรากำลังไปดูอะไรเพลินๆนะจิตใจเราไปจดจ่อกับการดูรูปอะไรบางอย่างอยู่ถ้าเราเกิดมีสติรู้ทันว่าตอนนี้จิตมันหลงไปดูรูปนะจิตที่หลงไปดูรูปก็ดับจิตที่ส่งสัมมาสมาธิคือจิตตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะมันไม่หลงนะมันมีสติ
หรือเวลาเราฟังเสียงอย่างเราฟังเพลงอะไรเพลินๆไปนะจิตเราไปเพลินอยู่กับการฟังเพลงเกิดมีสติรู้ว่ากำลังหลงไปฟังอยู่จิตที่หลงฟังจะดับก็จะเกิดจิตที่ตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นการที่เราคอยรู้ว่าจิตหลงเนี่ยเป็นวิธีปฏิบัติที่ง่ายๆหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้จะหลงไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจหลงทางไหนก็ไม่เป็นไรถ้าหลงแล้วรู้ว่าหลงไปจิตไหลออกไปจิตที่หลงมันจะดับมันจะเกิดจิตที่ทรงสัมมาสมาธิโดยอัตโนมัติแล้วมันอยู่ชั่วขณะเท่านั้นนะเดี๋ยวมันก็ไหลอีกไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกจิตมันจะค่อยๆมีกำลังนะหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปนะไม่ต้องห้ามหลงอ่ะถ้าห้ามหลงนะเหนื่อยแล้วห้ามไม่ได้จริงแต่ถ้าหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปเรื่อยสะสมไปจิตจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาจิตมันมีกำลังโดยที่ทรงตัวอยู่โดยที่เราไม่ต้องรักษานะจิตตัวนั้นพร้อมที่จะเจริญปัญญาได้แล้วพร้อมที่จะไปเอาไปใช้เรียนรู้ความจริงของกายของใจของรูปของนามวิธีปฏิบัตินะให้พวกเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตนเองอย่างเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอะไรเงี้ยหรือเราดูท้องพองดูท้องยุบอะไรเงี้ยไม่ได้ดูให้จิตมันจมลงไปในลมหายใจหรือที่ท้องแต่คอยรู้ทันจิตจิตมันไหลไปคิดรู้ทันจิตมันไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทันจิตมันไหลลงไปอยู่ที่ท้องรู้ทันไปเดินจงกรมนะจิตไหลไปลงที่เท้าก็รู้ทันอะไรเงี้ยหรือบางทีก็เพ่งร่างกายทั้งตัวเลยก็รู้ทันนะคอยรู้ทันจิตไปเดินจงกรมไปจิตหนีไปคิดรู้ทันเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตของตนเองอย่าไปบังคับจิตจิตอยากคิดก็ให้มันคิดไปจิตจะเกิดกิเลสก็ให้มันเกิดไปแต่ให้มีสติรู้อย่างพอมันหลงไปคิดเรื่องนี้นะแล้วเราไม่มีสติรู้ตอนที่มันหลงคิดนะอาจจะเกิดราคะเกิดโทสะขึ้นมาถ้าตอนหลงคิดเรารู้ปุ๊บจิตไม่หลงราคะโทสะเกิดไม่ได้ราคะโทสะไม่เกิดเดี่ยวๆจะต้องเกิดร่วมกับความหลงเสมอเพราะฉะนั้นเวลาจิตมีราคะเนี่ยจิตไม่ได้มีราคะอย่างเดียวต้องมีโมหะด้วยเวลาจิตมีโทสะก็ไม่ได้เป็นโทสะอย่างเดียวแต่ต้องมีโมหะด้วยนะเพราะถ้าจิตมันไม่มีโมหะมันรู้เนื้อรู้ตัวไม่หลงอะราคะโทสะก็เกิดไม่ได้สังเกตไหมเวลาราคะโทสะมันเกิดนะเราต้องหลงก่อนโดยเฉพาะหลงไปคิดถ้าหลงไปคิดมีกามวิตกราคะมันก็เกิดรุนแรงขึ้นมาถ้ามันหลงไปคิดเกิดพยาบาทวิตกโทสะก็แรงขึ้นมางั้นถ้าไม่หลงสักอย่างเดียวกิเลสหยาบๆไม่มีแต่เราฝึกเนี่ยไม่ใช่ฝึกไม่ให้หลงนะบอกแล้วจิตมีธรรมชาติส่งออกนอกเพราะงั้นหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ไปจิตจะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นเมื่อจิตมีกำลังมากแล้วนะต่อไปแทนที่มันจะเห็นแค่ว่าจิตไหลไปทางโน้นไหลไปทางนี้มันจะเกิดปัญญาขึ้นมามีวิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะเห็นจิตใจของเรานะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทีแรกเราเห็นจิตหลงไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะเราก็แค่รู้ว่ามันหลงไปต่อมาพอฝึกมากเข้าสติปัญญาเราแก่กล้าขึ้นเราก็จะเห็นจิตจะหลงไปทางไหนเราเลือกไม่ได้
จิตเป็นอนัตตามันทำงานได้เองมันจะหลงไปดูรูปหรือมันจะหลงไปฟังเสียงหรือมันจะหลงไปคิดนะเราไม่ได้สั่งมันทำงานของมันได้เองมันเป็นอนัตตาแล้วการที่หลงแล้วรู้นะจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาหลงมันดับรู้มันเกิดเห็นบ่อยๆนั้นก็จะรู้เองจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้เองก็ไม่เที่ยงนี่เราเห็นอนิจจังเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูทำกรรมฐานไปนะเฝ้ารู้เฝ้าดูจิตใจตัวเองไปบ่อยๆสิ่งที่เราจะเห็นได้ง่ายก็คือจิตเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยสงสัยนะหลวงพ่อเคยบวชที่วัดชลประทานสมัยยังเรียนหนังสืออยู่มีบทธรรมวัดเช้าในบทธรรมวัดเช้านะมันมีอยู่ท่อนหนึ่งบอกว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาความจำได้หมายรู้ไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณคือจิตไม่เที่ยงเนี่ยจากอนิจจานะอนิจจังนะประโยคถัดไปรูปังอนัตตาทำไมอนิจจังแล้วขึ้นอนัตตาเลยทำไมไม่บอกรูปังทุกขังเวทนาทุกขังไม่มีนะไม่เล่นข้ามนะจากวิญญาณังอนิจจังขึ้นรูปังอนัตตาเลยทำไมทิ้งทุกขังนะมีแต่อนิจจังกับอนัตตาขันธ์ห้าเรื่องของขันธ์ห้านะถ้าดูให้ดีในขันธ์ห้าเนี่ยมีรูปธรรมอยู่หนึ่งมีนามธรรมอยู่สี่เพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นกรรมฐานที่เหมาะกับพวกที่ชอบดูนามธรรมอย่างพวกเราดูจิตเนี่ยเราดูนามธรรมนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนามธรรมมากมายรูปธรรมมีแค่หนึ่งเท่านั้นเองแต่อย่างคนที่ชอบดูรูปธรรมนะพระพุทธเจ้าท่านจะสอนอายตนะหกก็ตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นรูปธรรมมีใจอันเดียวเป็นนามธรรมนี่พวกเราเป็นพวกคิดมากเหมาะกับการดูจิตการดูจิตดูใจนั้นก็ท่านสอนเรื่องขันธ์ห้าในขันธ์ห้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนามธรรมมันเลยเหมาะกับการดูจิตพวกดูจิตดูนามธรรมนะแล้วเวลาเราดูจิตดูใจเราเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดนะดูได้ง่ายก็คืออนิจจังอนัตตาเมื่อที่ท่านสอนนะท่านสอนออกมาจากการปฏิบัติจริงๆนะออกมาจากการปฏิบัติเพราะเวลาลงมือปฏิบัตินะถ้าเราดูนามธรรมเนี่ยเราจะเห็นอนิจจังกับอนัตตาง่ายทุกขังเห็นยากนะอย่างดูจิตให้เห็นว่าจิตเป็นตัวทุกข์ถูกบีบคั้นให้แตกสลายอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่ส่งสมาธิเข้มแข็งจริงๆนะจะไม่เห็นเราก็ดูจิตเป็นอนิจจังอนัตตาของเราไปนี่แหละแล้วถึงเวลาจิตที่รวมลงไปแล้วก็ตัดได้โสดาบันได้สกทาคานาคาพระอรหันต์อะไรเงี้ยแต่สำหรับคนทรงฌานนะคนทรงฌานเนี่ยภาวนาจนวางกายนะจิตรวมเข้ามาที่จิตแล้วมาเดินปัญญาอยู่ที่จิตนะพวกทรงฌานนะจิตมันมีแต่ความสุขนะจะไปดูว่ามันเป็นตัวทุกข์ดูยากและจิตที่ทรงฌานนะจะดูว่าเป็นอนิจจังก็ดูยากจะดูว่าเป็นอนัตตาก็ดูยากเพราะมันเหมือนบังคับได้นึกอยากให้สงบเมื่อไหร่ก็ทำได้ทันทีเลยมันเหมือนบังคับได้งั้นเวลาพวกที่ทรงฌานจริงๆแล้วดูจิตนะมักจะหลุดพ้นไปด้วยการเห็นทุกข์นะเห็นจิตเป็นทุกข์จะแตกต่างกับคนที่ไม่ได้เดินทางฌานนะเดินมาด้วยศรัทธาวิริยะนะด้วยปัญญาอะไรพวกนี้วันนี้จะเห็นอนิจจังอนัตตาพวกเราส่วนใหญ่ก็ต้องไปดูอนิจจังอนัตตานั่นแหละเห็นไหมจิตผู้รู้สั่งให้เกิดไม่ได้
อันนี้คืออนัตตานะสั่งไม่ได้เห็นไหมจิตผู้รู้เกิดแล้วเรารักษาไว้ก็ไม่ได้นี่คืออนัตตาแต่ถ้าทรงฌานนะสามารถรักษาจิตผู้รู้เอาไว้ได้นานๆทีหนึ่งหลายๆวันเลยนะเป็นผู้รู้อยู่อย่างนั้นนะนี่ถ้าเราไม่ได้ทรงฌานก็ดูง่ายว่ามันไม่เที่ยงเป็นอนัตตาพวกฤาษีชีไพรเข้าสมาธิเก่งนะได้ฌานสมาบัติกันพวกนี้ก็เลยเกิดความเห็นผิดว่าจิตนั้นเป็นอัตตาทำไมว่าจิตเป็นอัตตาเพราะควบคุมได้อยากสงบเมื่อไหร่กำหนดจิตปุ๊บสงบทันทีเลยอยากสงบอยู่นานเท่าไหร่ก็กำหนดเอาไว้แล้วก็อยู่นานเท่านั้นเลยเกิดความหลงผิดขึ้นมาเพราะงั้นเวลาพวกฤาษีชีไพรนั่งสมาธินะบางทีแทนที่จะเกิดปัญญาเพราะไม่เคยได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าและกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีนะเพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิก็ต้องระมัดระวังต้องมีสติกำกับตลอดสายเลยไม่งั้นหลงอะไรไม่ได้หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้หลงไปคิดแต่หลงไปอยู่ในโลกภายในเป็นหลงทางใจเหมือนกันรูปโลกอรูปโลกหลงอยู่ในรูปฌานอรูปฌานก็เป็นโลกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังเวลาที่เราดูจิตดูใจถ้าดูไปแล้วก็สบายแล้วก็เพลินแล้วก็นิ่งแล้วก็ว่างแล้วก็ทรงตัวอยู่อย่างนั้นนานๆนะต้องรู้นะว่าผิดแล้วจิตเป็นอนิจจังทำไมเราเห็นว่ามันเที่ยงจิตเป็นอนัตตาทำไมเราบังคับได้เนี่ยแสดงว่าผิดแน่นอนมันผิดจากพระไตรปิฎกแสดงว่าเราทำผิดตัวนี้จับหลักให้แม่นเลยนะถ้าเราภาวนาแล้วเรารู้เราเห็นอะไรที่ขัดแย้งกับพระไตรปิฎกเนี่ยแสดงว่าเราต้องทำอะไรผิดแน่นอนเพราะพระไตรปิฎกนะรวบรวมมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกไม่ใช่อรหันต์ก็มีนะบางคนเป็นฆราวาสเป็นฆราวาสนะแต่ได้อนาคามีแสดงธรรมไว้ก็มีนะงั้นฆราวาสเป็นพระอริยะได้ไหมเป็นได้ฆราวาสสอนธรรมะได้ไหมสอนได้นะถ้ารู้จริงแต่ถ้ารู้ไม่จริงไปสอนเขาผิดนะบาปกรรมแสนสาหัสเลยต้องใช้นี่ภาวนานานกว่าจะเข้าทางสายกลางได้เพราะพาคนอื่นเขาหลงผิดปฏิบัติทำในรูปแบบสักอย่างนะมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไว้แล้วคอยรู้เท่าทันจิตตนเองจิตหลงไปจากเครื่องอยู่ให้รู้ทันมันจะหลงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามเถอะเราอยู่กับเครื่องอยู่ไว้แล้วจิตหลงไปจากเครื่องอยู่ให้รู้ทันนะถ้ารู้ทันแล้วจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทรงสัมมาสมาธิก็จะเกิดขึ้นแล้วเดินปัญญาได้พอมีกำลังพอนะมันจะเดินปัญญาอย่างถ้ากำลังเราอย่างน้อยเนี่ยเราเห็นร่างกายมันนั่งถ้ากำลังมันมากเราเห็นไอ้ตัวที่นั่งอยู่เนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่รู้แค่ว่ามีร่างกายอยู่ถ้ารู้ว่ามีร่างกายอยู่ยังไม่ได้ขึ้นวิปัสสนานะก็ต้องเห็นอีกมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ถึงถ้าเห็นไตรลักษณ์แล้วถึงจะเป็นวิปัสสนาเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำกรรมฐานสักอันหนึ่งอะไรก็ได้นะไม่มีกรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไรแต่ว่าต้องทำให้เป็น ทำกรรมฐานแล้วก็คอยรู้ทันจิตตนเองที่มันหลงไปส่วนใหญ่หลงคิดนะหลงคิดแล้วมันมีการหลงอีกชนิดหนึ่งอย่างเราทำกรรมฐานอยู่นะจิตเราหลงถลำลงไปเพ่งไปจ้องอารมณ์กรรมฐานนี่คือการที่ปฏิบัติแล้วผิดอีกช่องหนึ่งช่องทางที่ปฏิบัติแล้วผิดมี2 อันนะอันหนึ่งทำกรรมฐานอยู่แล้วจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานไปที่อื่น
อีกอย่างหนึ่งทำกรรมฐานอยู่แล้วจิตถลำลงไปเพ่งจ้องนิ่งอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอันนั้นกลายเป็นสมถะกรรมฐานนะจิตถลำลงไปนิ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะเดินปัญญาได้ไหมถ้าลงไปนิ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียวถ้านิ่งอยู่เดินปัญญาไม่ได้นะแต่ถ้าลงไปนิ่งรวมถึงจุดหนึ่งนะจิตขยับตัวถอยขึ้นนิดหนึ่งแล้วเห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงภายในอันนั้นสามารถเดินปัญญาในฌานได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเข้าสมาธิลึกลงไปนะก็ไปสบายเพลินอยู่งั้นนะขี้เกียจเป็นสมาธิขี้เกียจอะไรขี้เกียจเจริญปัญญาถึงเวลาก็หิวความสงบนะก็รีบไปนั่งสมาธิแล้วก็เข้าไปอยู่ในความสงบเฉยๆอยู่งั้นนะเสียเวลามากนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัตินะขอแนะนำว่าให้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่เราถนัดแล้วถ้าจิตมันหลงลืมอารมณ์กรรมฐานนั้นวิ่งไปหาอารมณ์อย่างอื่นให้รู้ทันถ้าจิตถลำลงไปเพ่งจ้องกรรมฐานนั้นให้รู้ทันสรุปก็คือให้รู้ทันจิตตนเองนั่นเองทำกรรมฐานไปจิตเราหนีไปคิดรู้ทันจิตหนีไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายรู้ทันจิตไหลลงไปถลำลงไปเพ่งไปจ้องอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันอย่างหลวงพ่อเจอเยอะเลยนะพวกดูท้องพองยุบอะไรเงี้ยหรือดูลมหายใจนะจิตมันไหลไปอยู่ที่ท้องจิตมันไหลไปอยู่ที่ลมหายใจนะอันนี้จิตออกนอกแล้วนะจิตไม่ตั้งมั่นนะแต่จิตเข้าไปตั้งแช่อยู่ในอารมณ์มันเดียวได้แต่ความสงบนะไม่เกิดปัญญาอะไรจริงอ่ะสิ่งที่ผิดก็มี2 อันเท่านั้นนะก่อนที่จะเข้าสู่ทางสายกลางอันหนึ่งหลงไปเที่ยวแสวงหาอารมณ์ต่างๆเรียกว่ากามสุขาริการุโยคอารมณ์ต่างๆนะเป็นล้วนแต่เรื่องกามคุณอารมณ์ทั้งนั้นนะอีกอันหนึ่งเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเพ่งจ้องเอาไว้ทำตัวเองให้เนิ่นช้าให้ลำบากทางสายกลางก็คือต้องไม่สุดโต่งไป2 ฝั่งนี้นะอย่างการที่เรานั่งสมาธิไปนะหายใจไปพุทโธไปอะไรเงี้ยแล้วก็จิตก็หนีไปคิดเรื่องโน้นนี่คิดเรื่องนี้หรือบางทีก็แวบไปได้ยินเสียงอะไรนะสนใจลืมกรรมฐานเราละเนี่ยจิตมันเที่ยวแสวงหาอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายให้เรียกว่ากามคุณอารมณ์หรือมันไหลไปคิดในเรื่องของกามทั้งหลายนะเขาเรียกว่ากามธรรมเป็นการหลงในกามทางใจไอ้กามคุณอารมณ์ยังไม่น่ากลัวเท่ากามธรรมนะถ้าเป็นพระเนี่ยจะรู้เลยน่ากลัวจริงๆกามคุณอารมณ์อย่างพระอยากเสพกามเงี้ยอยากกินของอร่อยอย่างเงี้ยไม่มีจะให้กินไม่มีจะให้เสพนะแต่ใจมันเสพใจมันหิวนะมันก็นึกถึงเคยเสพกามอย่างนี้อะไรเงี้ยนะใจมันย้อนแบบนี้แล้วเป็นกามธรรมนะเป็นธรรมารมณ์ในเรื่องของกามนะไอ้ตัวนี้ร้ายมากเลยนะหลวงพ่อถึงบอกพระในนี้นะหลวงพ่อเคยสอนเรื่อยๆอย่าไปกลัวกิเลสอย่าไปกลัวกามแค่อย่าไปคิดมันเท่านั้นแหละอย่าไปมีกามวิตกกามราคะยังไม่น่ากลัวเลยถ้าไม่มีกามวิตกแต่ถ้าเราไปตรึกเรื่องกามนะจิตมันไหลไปเสพกามทางใจนะเป็นกามธรรมกิเลสก็แรงขึ้นมาทำกรรมฐานนะเราคอยรู้เท่าทันจิตตนเองจิตหลงไปหาอารมณ์ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอะไรนะหรือหลงไปหากามธรรมเรื่องราวที่เราคิดขึ้นมาให้รู้ทันหรือจิตเราถลำไปเพ่งไปจ้องอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันคนที่ไม่เคยปฏิบัติจิตมันจะหลงแสวงหาอารมณ์โน้นอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆพอมันเหนื่อยนะมันคล้ายๆเด็กวิ่งซนนะพอเหนื่อยก็หัวซุกหัวซุนไม่รู้หลับไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
ส่วนนักปฏิบัติ100 ละ 100ตอนที่ลงมือปฏิบัตินะเพ่งทุกรายไม่ต้องตกใจนะเพ่งทุกรายทำไมถึงเพ่งที่เพ่งเพราะว่าความอยากอะไรอยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอยากปฏิบัติมันจะเกิดการเพ่งแค่อยากปฏิบัติก็ผิดแล้วนะให้รู้ทันเวลาจิตมันอยากปฏิบัติให้รู้ทันนะความอยากดับไปแล้วค่อยปฏิบัติไม่ใช่พอความอยากดับแล้วก็เลิกไม่ต้องปฏิบัติไม่ใช่นะเราไม่ได้ทำเพราะความอยากแต่เราทำเพราะสมควรจะทำสมควรปฏิบัติมีคราวหนึ่งหลวงพ่อยังไม่ได้บวชหลวงปู่ดูลก็สิ้นไปแล้วหลวงพ่อไปอยู่วัดสาขาของหลวงปู่ดูลวันหนึ่งก็เห็นต้นไม้นะในวัดมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งต้นกระท้อนก็มีแคร่อยู่อันหนึ่งในใจก็นึกนะวันนี้เราจะภาวนาอยู่ที่เนี้ยนั่งบ้างเดินบ้างอยู่ที่ต้นไม้เนี้ยแค่คิดนะครูบาอาจารย์องค์หนึ่งน่าจะชื่อหลวงพ่อหลุนน่าจะหลวงพ่อหลุนนะตะโกนมาเลยนะพระสุรินทร์เนี่ยไม่มีมารยาทอะไรกับใครก็ไม่สนใจตรงนั้นนะสนใจธรรมะจริงๆเราอยู่ห่างท่านนะพอเราคิดว่าเราจะภาวนาอยู่ตรงเนี้ยวันเนี้ยท่านตะโกนมาเลยประโมทอยากปฏิบัติก็ผิดแล้วโอ้ตอนนั้นนะใจมันสะเทือนหน่อยนะโอ้อยากปฏิบัติก็ผิดเหรอคราวนี้พอมันอยากปฏิบัติรู้ทันนะพอรู้ทันความอยากดับก็เริ่มไม่ต้องปฏิบัติดูไปดูมาไอ้นี่ถูกกิเลสหลอกอีกแล้วนะ ต่อมาพอรู้ทันกิเลสนะความอยากปฏิบัติเกิดรู้ทันความอยากปฏิบัติดับเราก็ปฏิบัติไปเลยโดยไม่ได้ปฏิบัติเพราะอยากอย่างเบอร์ 2รู้สึกไหมพอไม่หมดความอยากปฏิบัติก็ขี้เกียจได้นะ อย่านึกว่าไม่รู้นะหลวงพ่อก็เคยเป็นแต่เราฉลาดเราก็รู้ทันกิเลสเราไม่ได้ปฏิบัติเพราะอยากนะเราปฏิบัติเพราะเป็นสิ่งที่สมควรทำเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนเราให้ปฏิบัติเราก็ปฏิบัติอยากหรือไม่อยากก็ปฏิบัติต้องสู้อย่างนั้นเวลาที่จิตเราหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรหลงไปหาอารมณ์โน้นอารมณ์นี้แล้วเรามีสติรู้ทันจิตว่าจิตกำลังหลงอยู่นะจิตที่หลงจะดับจิตที่ตั้งมั่นทรงสัมมาสมาธิจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่เวลาเราเพ่งแล้วเรารู้ทันว่าเพ่งมีสติรู้ทันตัวเองว่ากำลังเพ่งอยู่ไม่หายนะมันไม่เลิกเพ่งหรอกเพราะว่าการเพ่งมันเป็นความปรุงดีความหลงฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆเป็นความปรุงชั่วพอเรามีสติรู้ว่ากำลังปรุงชั่วหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เนี่ยความหลงมันดับจิตก็ตื่นขึ้นมาแต่การเพ่งนะรู้ว่าเพ่งก็ไม่หายนะต้องดูลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งมันเพ่งเพราะอะไรเพราะมันอยากอะไรอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีนะมีความอยากอยู่เบื้องหลังการเพ่งการเพ่งเป็นการพยายามทำความดีนะไม่ใช่เรื่องเลวแต่ว่ากิเลสมันอยู่ข้างหลังต้องเห็นตัวนี้อย่างถ้าเราเห็นว่าเราอยากให้จิตสงบนะพอนั่งสมาธิปุ๊บอยากให้จิตสงบเลยนะก็เพ่งเอาไม่รู้ว่าเพ่งก็ไม่หายเพ่งแต่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันอยากให้จิตสงบนี่หว่าพอรู้ตัวนี้นะความอยากดับนะการเพ่งก็ดับความแน่นที่เกิดขึ้นอึดอัดที่เกิดขึ้นก็ดับเรียงเป็นตับเลยนะมันอยู่ในกฎของคำว่าไตรวัฏฏะคือวัฏฏะ3กิเลสกรรมวิบาก
มีกิเลสนะเป็นเหตุให้เกิดการกระทำกรรมคือการทำงานของใจมีกรรมก็เป็นเหตุให้เกิดวิบากทำเหตุกรรมเป็นเหตุนะวิบากก็เป็นผลมีความทุกข์เป็นผลแน่นๆเพราะงั้นเวลามันแน่นเนี่ยมันเป็นตัววิบากตัววิบากแก้ไม่ได้นะตัววิบากแก้ไม่ได้ต้องแก้ที่ตัวต้นเหตุคือที่กิเลสทันทีที่เรารู้ว่าเราปฏิบัติอยู่ด้วยความอยากรู้ทันความอยากนะความอยากดับการปฏิบัติด้วยอำนาจของความอยากก็ดับแล้วเราก็รับผลวิบากไปอีกหน่อยหนึ่งอึดอัดไปอีกช่วงหนึ่งก็ไปทำกรรมไว้ก็ต้องรับผลของกรรมไปหน่อยหนึ่งถ้าเพ่งแรงก็ต้องรับผลแรงแล้วเพราะฉะนั้นเวลาจิตหลงเรารู้ทันนะมันหายหลงทันทีจิตรู้จะเกิดทันทีเวลาเพ่งอยู่รู้ว่าเพ่งยังไม่หายเพ่งต้องรู้เบื้องหลังของการเพ่งอ๋อมันเป็นเพ่งเพราะมีกิเลสเพราะอยากดีเพราะความอยากปฏิบัติดับการปฏิบัติไปตามอำนาจความอยากคือการเพ่งก็ดับพอการเพ่งดับผลของการเพ่งคือความทุกข์ความอึดอัดขัดข้องก็สลายตัวไปตัววิบากมันไม่จำเป็นต้องดับทันทีนะมันก็มีส่วนที่เหลือตามมาอย่างร่างกายเรานี่เป็นวิบากนะตัวรูปธรรมเนี่ยเป็นวิบากเป็นผลของกรรมเก่าส่งผลให้เราเกิดมาหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนี่เราภาวนาดีสมมติหน้าตาเราน่าเกลียดเลยกรรมเก่าส่งผลมาหน้าตาเราไม่สวยเลยนะเรามาภาวนาได้ธรรมะอะไรเงี้ยหน้าตาเราก็ยังไม่สวยอยู่นั่นแหละนะแต่ถ้าคนมีหูมีตาเขาจะดูออกนะคนภาวนากับคนไม่ภาวนาหน้าตาไม่เหมือนกันนะหน้าตาไม่เหมือนกันอันนี้วินยูชนจะรู้ด้วยตัวเองหน้าตาจะเปลี่ยนไปส่องกระจกเรารู้เลยว่าไม่เหมือนเดิมถึงไม่ส่องก็รู้นะ สิ่งที่ผิดมี2 อันนะในการปฏิบัติที่จะได้จิตตั้งมั่นอันหนึ่งลืมอารมณ์กรรมฐานอันหนึ่งไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานนะ2 อันถ้าลืมอารมณ์กรรมฐานแล้วเรารู้ปุ๊บจิตจะส่งสัมมาสมาธิทันทีเลยแต่ถ้าเพ่งอารมณ์กรรมฐานอยู่นะมันยังเพ่งต่อได้อีกนะรู้ว่าเพ่งแล้วก็ยังเพ่งได้อีกนะให้รู้ทันเบื้องหลังของการเพ่งคือความโลภะตัวเดียวนี้แหละตัวอยากดีถ้ารู้ตัวนี้นะการเพ่งก็จะดับผลที่เราเคยเพ่งเอาไว้อึดอัดเนี่ยจะค่อยๆสลายตัวไปนั้นตัววิบากบางทีก็เหลือหางเหลือติ่งค้างมาหน่อยหนึ่งก่อนที่จะดับอย่างร่างกายเรานะอีกช่วงหนึ่งหมดกำลังของกรรมที่ทำให้เราได้กายนี้มาร่างกายนี้ก็ดับแตกสลายนี่เป็นวิบากไม่ต้องแก้นะแก้ไม่ได้ยากไหมฟังแล้วยาวจับประเด็นอาจจะยากเอาง่ายๆทุกคนไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่ถนัดประโยคนี้จำได้ยังทุกคนนะต้องไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะแต่ไม่ได้ทำเพื่อให้จิตสงบนะไอ้นั้นตื่นไปนั้นเป็นแบบฤาษีชีไพรเขาทำมาแล้วทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เพื่อให้จิตสงบไม่ใช่เพื่อให้หายฟุ้งซ่านแต่เพื่อจะรู้ทันจิตตนเองอย่างพุทโธพุทโธเรารู้ทันจิตตัวเองจิตหลงไปคิดก็รู้จิตถลำไปเพ่งก็รู้อย่างนี้ดูท้องพองยุบอยู่จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นก็รู้จิตถลำไปเพ่งท้องก็รู้นะใช้หลักเดียวกันขยับมืออย่างสายหลวงพ่อเทียนขยับมือ
ขยับถ้าหลงไปคิดเรื่องอื่นก็ใช้ไม่ได้ให้รู้ว่าหลงไปถ้าไปเพ่งมือมีนะเพ่งมือนะจิตไปอยู่ที่มือเลยนะเพ่งอยู่ที่มือก็ให้รู้ว่าหลงเพ่งนะไปเพ่งอยู่ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไว้แล้วเราจะได้สัมมาสมาธิบทเรียนนี้ถึงชื่อว่าจิตสิกขาบทเรียนที่ทำให้เราได้สัมมาสมาธิได้สมาธิที่ถูกต้องชื่อว่าอาทิจิตสิกขามีอาทิด้วยนะย่อๆเรียกจิตสิกขาเรียนเรื่องจิตเราเองนี่แหละเรียนอย่างยิ่งเลยเรียนเอาจริงเอาจังนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งรู้ทันฝึกบ่อยๆจิตจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาเรื่อยๆนะพอจิตมีกำลังคราวนี้ไม่ได้เจตนามันรู้สึกตัวได้เองรู้สึกตัวอยู่ได้เองทั้งวันเลยหลวงพ่อทำตั้งแต่เป็นโยมนะทำได้นะตั้งแต่10 ขวบมาแต่นั้นเกิดจากการทำสมาธิได้ตัวจิตผู้รู้มาจิตผู้รู้มันทรงตัวอยู่นะแล้วตอนเด็กๆเราไม่เข้าใจเราก็คิดว่าคนอื่นก็เป็นอย่างนี้มาโตแล้วภาวนาถึงเห็นไม่ใช่นะในโลกมีแต่คนหลงนะในโลกไม่มีคนรู้สึกตัวหรอกก็ฝึกกันนานเลยกว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้กว่าจิตจะตื่นขึ้นมาได้พอตื่นแล้วสะสมไปเรื่อยจิตจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาคำว่าเด่นดวงก็ไม่อยากพูดเหมือนกันนะเดี๋ยวก็คิดว่าจิตเป็นดวงนะวุ่นวายขึ้นมาอีกพอจิตเราตั้งมั่นแล้วคราวนี้เราถึงจะเจริญปัญญาได้จิตตั้งมั่นอยู่นะสติระลึกรู้กายสัญญาจะหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายปัญญาจะเกิดรู้ความจริงของกายจิตตั้งมั่นอยู่นะสติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาก็เข้าไปหมายรู้เวทนาว่าเป็นไตรลักษณ์นะปัญญาคือความรู้ถูกเข้าใจถูกว่าเวทนาเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเราก็จะเกิดขึ้นจิตตั้งมั่นอยู่สติไประลึกรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วทั้งหลายแหละจะเห็นสังขารมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกันมันไปหมายรู้สังขารว่าเป็นไตรลักษณ์ปัญญามันก็เกิดรู้ความจริงรู้จริงเห็นจริงรู้ถูกเห็นถูกว่าสังขารเป็นไตรลักษณ์ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตตั้งมั่นอยู่แล้วก็เห็นสติระลึกรู้จิตเดี๋ยวก็เป็นจิตตั้งมั่นเดี๋ยวก็เป็นจิตไหลไปทางโน้นเดี๋ยวก็ตั้งมั่นเดี๋ยวก็ไหลไปอีกทางเดี๋ยวก็ตั้งมั่นเดี๋ยวถลำไปเพ่งเห็นซ้ำๆไปนะมันเกิดหมายรู้ว่าจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์แล้วปัญญามันเกิดความรู้ถูกเข้าใจถูกว่าจิตเองก็เป็นไตรลักษณ์พอจิตเองเป็นไตรลักษณ์นะคราวนี้เรียกว่าเราจับเข้ามาที่แกนกลางของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตของเราชีวิตของเรานะร่างกายยังเป็นแค่เปลือกอย่างเวลาเราไม่สบายบางคนไม่สบายตัดแขนตัดขาไปก็ยังมีชีวิตอยู่ยังมีจิตวิญญาณอยู่นั้นจิตวิญญาณนะมันเลยเป็นแกนกลางของชีวิตเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าคือตัวเราเหนียวแน่นที่สุดเลยถ้าเราภาวนามาจนเราเห็นว่าจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่ใช่ตัวเราของเราขันธ์ทั้งห้าจะไม่มีตัวเราของเราโลกทั้งโลกก็ไม่ใช่ตัวเราของเรานี่คือภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันนะไม่ยากหรอกบอกไม่ยากอีกแล้วว่ายากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะถ้าไม่รู้หลักทำไม่ได้ถ้ารู้หลักแล้วขี้เกียจก็ทำไม่ได้ถ้าทำแล้วทำผิดหลักก็ทำไม่ได้อีกงั้นฟังหลักให้แม่น
ขั้นแรกนี่เลยทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองจิตหลงไปคิดลืมกรรมฐานรู้ทันจิตไปถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันเล่นตัวนี้ให้หนักไว้ให้มากๆไว้ทำทั้งวันได้ยิ่งดีนะ จิตจะได้มีกำลังทรงตัวตั้งมั่นขึ้นมาแล้วต่อไปสติระลึกรู้รูปก็เห็นรูปไม่ใช่เราระลึกรู้นามมันก็จะเห็นนามไม่ใช่เราสติระลึกรู้เข้ามาที่จิตก็จะเห็นจิตไม่ใช่เราอย่าจงใจย้อนมาดูจิตนะ จะกลายเป็นการเพ่งจิตมันเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอรูปฌานวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะยากไปเปล่าไม่เห็นจะยากอะไรเลยไปทำกรรมฐานอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตหลงจากอารมณ์กรรมฐานรู้จิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้ไปทำแค่นี้แหละให้กันบ้านแล้วนะแต่ศีล 5ต้องถือยืนพื้นไว้ก่อนนะต่อไปตรวจกันบ้านเบอร์ 1ดูร่างกายหายใจถ้าเพ่งมากจะบริกรรมท่าอะไรนะดูร่างกายหายใจถ้าเพ่งมากจะบริกรรมมีความอยากดีและจงใจปฏิบัติมากแต่ไม่เห็นจึงเพ่งตลอดถูกภาวนาไม่ค่อยมีความสุขแต่ทำทุกวันมาหลายปีมักเห็นความปวดและความยิบยับแทรกในกายแต่ไม่แน่ใจว่ามีจิตเป็นคนดูเห็นใจเปรียบเทียบและเห็นความไม่ดีของตัวเองบ่อยเห็นแล้วก็รับไม่ได้ไม่กล้าที่จะดูทุกข์ตรงๆขาดสมาธิกราบขอคำชี้แนะค่ะที่ฝึกดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะเพียงแต่จิตตรงนี้มันไม่ถึงฐานทีเดียวมันยังออกข้างนอกอยู่นิดนึงลองหายใจเล่นๆสิหายใจเล่นๆอย่าไปยุ่งกับจิต หายใจสบายๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างไม่ต้องไปเพ่งใส่มันหายใจไปสบายๆด้วยใจปกติมันไม่ยากหรอกอย่าไปกลุ้มใจ กลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มนักปฏิบัตินะ100 ละ 100เพ่งทุกคนแหละบอกแล้วทีแรกก็เพ่งไปคิดว่าดีพอได้ยินได้ฟังเพ่งมากๆนี่มันอัตตากิลมัฏฐานุโยคนะทำตัวเองลำบากรู้สึกไหมมันทำให้ลำบากยังไงมันก็ลำบากถ้าขืนไปเพ่งอย่างนั้นนะพอรู้แล้วมันก็จะเพ่งน้อยลงนะไม่ต้องหาทางแก้หรอกนะอยากแก้ก็ยิ่งเพ่งหนักยิ้มหวานสิไปคอยรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวไว้นะเคลื่อนไหวตามธรรมชาตินะไม่ใช่เคลื่อนซ้ำๆมันซ้ำๆเดี๋ยวเขาไปเพ่งไปทำงานบ้านทำงานอะไรเงี้ยเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆมันจะหลุดออกจากที่เพ่งอยู่ที่มันเพ่งเพราะเราคิดว่าเราจะปฏิบัติแต่ถ้าเราบอกเราจะทำงานบ้านเราไม่ได้ปฏิบัตินะเห็นร่างกายมันทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เลิกเพ่งเบอร์ 1ทำได้ดีนะแล้วก็ขยันดีด้วยถูกใจนะใช้ได้ค่อยๆปรับไปเรียนรู้สิ่งผิดเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นก็ถูกเองแล้วหลงแล้วรู้ไหมใช้ได้รู้สภาวะไปเรื่อยๆนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาได้จงใจรู้มันจะไม่ตั้งมั่นนะจะกลายเป็นเพ่งไม่ต้องจงใจยิ่งการดูจิตเนี่ยห้ามจงใจเลยจงใจแล้วไปรอดูไปดักดูนะมันจะทื่อๆไปเลยชิวๆนะทำไปชิวๆเบอร์ 2เบอร์ 2เดินจงกรมในชีวิตประจำวันใช้สัมปชัญญะบัพพะรู้สึกว่าการปฏิบัติเป็นการเรียนรู้สิ่งที่ผิดมาเรื่อยๆ
เริ่มเข้าใจและเป็นกลางต่อโลกธรรม8มากขึ้นแต่ยังขาดความต่อเนื่องยังรู้สึกถึงความมีตัวตนอยู่ขอคำชี้แนะค่ะรู้ถูกแล้วยังมีตัวตนก็ต้องรู้ว่ามีตัวตนรู้ไปอย่างนั้นแหละที่ปฏิบัติอยู่ถูกแล้วนะทำไปเบอร์3เบอร์2สังเกตไหมจิตเรามีสมาธิอยู่โดยธรรมชาติอย่างเงี้ยเนี่ยคือจิตที่ทรงสมาธิเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่หลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องอะไรนั่นมันมิจฉาสมาธิถ้าจิตมันทรงสมาธินะต่อไปไม่ว่าสติระลึกรู้อะไรมันก็เห็นสิ่งนั้นเป็นไตรลักษณ์ทั้งหมดอันนั้นเป็นการเจริญวิปัสสนาเบอร์3สวดมนต์ทำสมาธิในรูปแบบรักษาศีล5มีลมหายใจเป็นเครื่องอยู่และคอยตามดูร่างกายเคลื่อนไหวบางครั้งเห็นใจแยกออกมาดูร่างกายทำงานโทสะเกิดบ่อยดันขึ้นจากกลางอกพอเริ่มหงุดหงิดจะมีอาการไหวๆดันเบาๆขึ้นมาถ้าเห็นไม่ทันจะดันขึ้นมาจนถึงใบหน้าหลงไปกับความคิดบ่อยยังมีติดเพ่งจ้องคอยเฝ้าดูขอคำชี้แนะเพิ่มเติมครับนั่นแหละอ่านตัวเองไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ดีแล้วนะแต่มันยังติดเพ่งอยู่นะเมื่อกี้บอกแล้วติดเพ่งเพราะว่ามันอยากดีอยากปฏิบัติมันก็จะไปเพ่งเอาก็ค่อยรู้ทันนะเดี๋ยวมันก็คลายออกอย่าน้อมจิตให้มันนิ่งไปเคลื่อนไหวไว้นะเคลื่อนไหวร่างกายไว้เวลาไปดูจิตตรงๆมันจะน้อมเข้าหาความนิ่งไปกระดุกกระดิกแล้วรู้สึกไปเบอร์4ปฏิบัติตามรูปแบบทุกวันติดเพ่งแต่ตอนนี้เบาขึ้นมากรู้สึกตัวเป็นธรรมชาติถนัดเดินจงกรมอย่างเดียวต้องทำอย่างไรต่อไปครับเดินต่อไปเดินแล้วสติเกิดบ่อยก็เดินเอานะบางคนถนัดเดินจริงๆนะเดินจนได้ธรรมะก็มีนะในอิริยาบถเดินมีสติในการเดินไม่ไปเพ่งร่างกายตอนเดินนะรู้สึกไปเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูฝึกเรื่อยๆแล้วถ้าใจมันหนีไปรู้ทันใจมันไปเพ่งจ้องร่างกายรู้ทันนะธรรมดาทำอีกที่ทำอยู่ก็ใช้ได้นะอดทนทำไปข้ามมหาสมุทรนะก็ต้องอดทนนะใช้เวลาเบอร์5ในรูปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนารู้สึกว่าการภาวนาของตัวเองไม่พัฒนาส่งการบ้านครั้งที่แล้วหลวงปู่ให้มองอนัตตาไม่แน่ใจว่ามองเห็นบ้างไหมคะมองเห็นนะเห็นบ้างจิตตอนนี้กับแต่ก่อนก็ไม่เหมือนกันดูออกไหมเรามีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะดีแล้วล่ะคอยรู้สึกไปที่ให้ไปดูไตรลักษณ์อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ไปติดเพ่งนะแล้วก็พื้นจิตมีขี้โมโหอะไรเงี้ยก็จะให้ไปดูอนัตตาก็ดูต่อไปนะกินข้าว2 คำยังไม่อิ่มก็กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อิ่มเองเบอร์6เป็นพวกโทสะจริตแต่ต้องมาขายของทั้งวันจิตอยู่แต่ในกลุ่มโทสะจิตไม่ชอบไม่เป็นกลางแต่ก็อดทนยึดมั่นในศีล5หิริโอตปะถ้าทุกข์มากจะนึกถึงความตายรูปแบบ
นั่งสมาธิบริกรรมพุทโธถ้าฟุ้งซ่านมากจะดูร่างกายหายใจเพิ่มถ้าง่วงจะขยับนิ้วมือด้วยไม่แน่ใจว่าอาการของจิตที่ตั้งมั่นเข้าฐานเป็นอย่างไรคะจิตมันก็ตั้งมั่นเป็นแล้วนะมันตั้งมั่นได้อยู่คือตอนที่มันไม่ไหลไปไหลมาโดยที่เราไม่ได้ไปเพ่งเอาไว้นั่นแหละมันตั้งมั่นขายของนะก็อ่านใจไปเรื่อยๆนะเมื่อก่อนที่สุรินทร์นะมีแม่ค้าขายผักนะอายุก็เยอะเหมือนกันนะกลางคนท่อนปลายแล้วใกล้จะแก่แล้วชื่อใหญ่สะเกียวขายผักขายดีพอใจรู้ว่าพอใจเจอลูกค้าจู้จี้เลือกแล้วเลือกอีกผักเราจะช้ำไม่พอใจรู้ว่าไม่พอใจนะเขาก็ภาวนาเขาได้นะขายไม่ออกกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจเราขายของแล้วขายไม่ออกแล้วเรากลุ้มใจนะเรากลุ้มฟรีนะเพราะความกลุ้มใจไม่ได้ทำให้เราขายออกยิ้มไว้ยิ้มหวานไว้ดีกว่ามีนางกวักอีกนะบางคนหานางกวักหาแมวกวักแต่หน้าเป็นมังเอกนะไม่มีใครเขาซื้อหรอกหัดยิ้มไว้ยิ้มหวานมองลูกค้านะมองด้วยความรู้สึกเป็นมิตรมองด้วยความรู้สึกเป็นมิตรนะฝึกนะนี่แหละคือการเจริญเมตตาถ้าใจเรารู้สึกเป็นมิตรนะใครเดินผ่านเรามันจะรู้สึกสบายใจนะเดี๋ยวเขาก็มาซื้อของเองแหละไม่ต้องไปไหว้เทวดาที่ไหนเลยทำใจของเราให้เป็นมิตรกับคนอื่นกับลูกค้ากับอะไรเงี้ยมันจะดึงดูดคนเข้ามาหานะเมื่อก่อนหลวงพ่อเคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเล่าบอกพระอรหันต์หรือครูบาอาจารย์ชั้นสูงนะแต่ละองค์มีวิหารธรรมไม่เหมือนกันแล้วผลที่เกิดขึ้นจะไม่เหมือนกันอย่างหลวงปู่ดูลนะวิหารธรรมของท่านนะคือมหาสุญญตาท่านอยู่กับว่างนะพวกที่ปัญญากล้าเนี่ยจะเข้าไปหาท่านคนทั่วๆไปก็รู้สึกท่านภาวนาไม่เป็นครูบาอาจารย์บางองค์อย่างหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศเนี่ยวิหารธรรมของท่านนะคืออัปปมัญญาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่มีประมาณนะเรียกว่าอัปปมัญญาความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่ไม่มีประมาณไม่ได้มีขอบเขตไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลมันดึงดูดคนเนี่ยอยากหาท่านเยอะเลยนะเข้าไปหามากมายเข้าไปใกล้แล้วมีความสุขอ่ะคนก็อยากเข้าไปถ้าใจเรามีความเมตตาอยู่คนเข้าใกล้แล้วมีความสุขเขาก็อยากมาหานะอยากมาซื้อของไม่กลุ้มหรอกคราวนี้บางคนหลวงพ่อแนะนำอย่างนี้นะแล้วไปทำนะทำสำเร็จจริงๆนะสำเร็จจนกลุ้มใจเลยมาบอกหลวงพ่อว่าเหนื่อยเหลือเกินนะลูกค้าเยอะเกินไปนะแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ไปแนะนำให้เจริญโทสะนะเจริญโทสะเดี๋ยวลูกค้าก็หนีไปหมดนี้เจริญเมตตาไปเบอร์ 7ทำในรูปแบบช่วงเช้าโดยดูกายหายใจดูการทำงานของจิตดูสภาวะได้บ้างเป็นคนใจร้อนโทสะแรงถูกช่วงทำในรูปแบบพอทำไปสักพักเริ่มดูอะไรไม่รู้เรื่องก็จะกลับมาดูการหายใจหรือดูร่างกายขยับไปมาระหว่างวันดูร่างกายและดูจิตขอคำแนะนำที่ยังขาดตกบกพร่องครับ
ต้องฝึกสมาธินะตรงนี้มันยังเป็นการเพ่งอยู่มันจะแน่นยิ่งเพ่งก็จะยิ่งขี้โมโหนะทำใจกว้างๆนึกถึงท้องฟ้ากว้างๆหรือไปอยู่ริมทะเลกว้างๆนะทำมีความรู้สึกกว้างขวางออกไปลองทำซิทำใจแต่ไม่ต้องไปแต่งให้เคลิ้มๆนะทำความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในที่กว้างๆอย่าไปทำใจเคลิ้มนะใช้ความรู้สึกตัวธรรมดาเนี่ยรู้สึกไปเหมือนเรากำลังอยู่ถ้าชอบริมทะเลก็เหมือนกำลังอยู่ริมทะเลกว้างๆหรือชอบท้องฟ้านะเหมือนเราเห็นท้องฟ้ากว้างๆเห็นดาวเยอะแยะอย่างนี้รู้สึกไหมตรงนี้จิตมันมีสมาธิขึ้นมาถอยออกมาใช่จำได้ไหมแต่อย่าไปติดนะตรงนี้มันจะเพิ่มสมาธิให้เราไม่งั้นใจมันจะฟุ้งแล้วมันขี้โมโหพอทำใจกว้างขวางนะสบายอยู่กับอารมณ์ที่สบายอยู่กับอารมณ์สบายใจมีความสุขนะสมาธิมันจะเกิดใจมันสงบจะได้ความสงบเกิดขึ้นพอมีความสงบแล้วค่อยอัปเกรดจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ไปจะได้ความตั้งมั่นแล้วคราวนี้สติระลึกรู้รูปรู้นามก็จะเห็นไตรลักษณ์ได้แต่ถ้าจิตเรากระวนกระวายฟุ้งซ่านหน่อยนะทำอย่างที่หลวงพ่อสอนตะเกียะแต่อย่าน้อมใจให้เคลิ้มนะใช้ใจปกตินะเหมือนเราเห็นทะเลกว้างขวางด้วยใจที่ปกติหรือเห็นท้องฟ้ากว้างๆด้วยใจปกติแถมดาวด้วยก็ได้ให้ดูแล้วมันมีความสุขอ่ะจิตอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขสมาธิมันจะเกิดมันจะสงบนะสงบแล้วเราก็คอยรู้ทันจิตสงบก็รู้จิตไหลไปคิดก็รู้จิตไปถลำไปเพ่งก็รู้เราจะได้จิตตั้งมั่นทำนะทำเบอร์ 8รู้สึกว่ากูเก่งยังเบอร์ 8ชีวิตประจำวันภาวนาไม่เคยขาดเป็นอิสระกับโลกมากขึ้นแต่ก็อยากได้อิสระมากกว่านี้อยากดีแต่ก็บังคับไม่ได้ยังยึดการรู้บางทีจิตก็เข้าฐานเองบางทีจิตก็ไม่เข้าฐานเลยย้อนมาบริกรรมเข้าใจว่าห้ามหวังผลพอภาวนาจิตก็หวังผลเองยังไม่เป็นกลางไม่ท้อเห็นภาพรวมกิเลสของตัวเองชีวิตมีความสุขและหัวเราะง่ายขึ้นขอคำชี้แนะครับดีแล้วล่ะที่ทำอยู่นะมันก็พัฒนาไปไม่ใจร้อนนะค่อยทำไปเรื่อยๆมันดีนะที่ทำอยู่ดีนะแล้วก็เราภาวนานะมันจะดีขึ้นนะแต่เราจะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นนะถ้าไปดูคนอื่นปุ๊บอันนี้ไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวกิเลสเราแรงขึ้นมาวันนี้10 โมงพอดีนะเทศให้ฟังเท่านี้นะเชิญ